เราพยายามจะเปิดพื้นที่ให้คนได้คิดว่าเหมือนกับ Spirit is Art คือศิลปะมันไม่ใช่งาน Object อีกต่อไปไม่ใช่รูปปั้นรูปเขียนรูปถ่ายเพอร์ฟอร์มมันไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องของ Spirit ตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องของผีวิญญาณไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของเช่น Spirit นักกีฬาคุณอาจจะเคยแพ้เคยชนะแต่คุณมี Spirit ในฐานะผู้แพ้คุณมี Spirit ในฐานะผู้ชนะไม่ย่อเย้ยผู้แพ้ยอมรับในส่วนที่ตัวเองแพ้ไม่ผ่านคือคำว่า Spirit ตัวนี้มันกินเลยไปถึงประสบการณ์ในชีวิตประจำวันหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนและสิ่งเหล่านี้เราละเลยมันแล้วผมว่าตรงนี้มันคือหัวใจของศิลปะของสังคมแล้วผมก็เลยคิดว่าอันนี้คือแก่นของวัฒนธรรมร่วมสมัยที่เราขาดหายไปพิพิธภัณฑ์ศตวรรษที่31มันไม่ใช่ตัวกล่องเรียงกันเป็นรูป31หรือคนยืนรวมกันเป็นรูป31ไม่ใช่แต่มันคือพวกเราทุกคนมีประสบการณ์มีคุณค่าเฉพาะใช่ไหมเราคือพิพิธภัณฑ์เราเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ในตัวเราในจิตใจเราในประสบการณ์ทั้งชีวิตของเราแต่พิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันหรือในโลกในอดีตเนี่ยเราให้คุณค่าเป็นเรื่องของ knowledge มากเกินไปแต่มันมีมูลค่าบางอย่างหรือคุณค่าบางอย่างเช่นพ่อแม่เราหรือคนที่เรารักมอบของบางอย่างให้เราก่อนเขาเสียชีวิตหรืออะไรซึ่งมันไม่มีมูลค่ามากมายแต่มันมีคุณค่าบางอย่างกับจิตใจเราแล้วเป็นแรงขับเคลื่อนเราเวลาเรามีความทุกข์หรือมีความผิดหวังที่จะก้าวเดินต่อไปสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยพูดถึงมันในโลกศิลปะหรือในประวัติศาสตร์ของมิวเซียมเราพูดแต่ตัวประวัติศาสตร์ที่เป็นองค์ความรู้เกินไปจนเราลืมคุณค่าจริงๆที่มันมีประโยชน์กับคนแต่ละคนยูนิตย่อยและจริงๆตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนของชีวิตคนแต่ละคนและสังคมมันถูกขับเคลื่อนด้วยคนทุกคนร่วมกันงั้นถ้าเราไม่กลับไปตรงไมโครยูโทเปียก็คือจุดย่อยของแต่ละคนเนี่ยเพื่อค้นหาศักดิ์ศรีหรือคุณค่าเสรีภาพการแสดงออกเคารพในตัวเองที่ผมเคยอธิบายอันนี้คือจุดที่จะก้าวต่อไปและสร้างพลวัตร่วมและพิพิธภัณฑ์หรือพื้นที่ตรงนี้จริงๆมันเป็นแค่สเตชันแล้วก็เพื่อจะรวบรวมกิจกรรมอันนี้ความคิดทำนองนี้ที่มันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์อย่างเงี้ยในสังคมมันอาจจะปรากฏอยู่ในงานศิลปะหรือเกิดในพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ใช่ถูกเรียกว่าศิลปะแต่มันทำให้เกิดแรงบันดาลใจบางอย่างทำให้เราเข้าใจคุณค่าของชีวิตอีกสเต็ปหนึ่งงั้นผมก็เลยคิดว่าโปรเจกต์นี้ผมก็เลยอยากจะนำเสนอทำให้คนเนี่ยตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เขามีอยู่ในตัวเองก็คือที่เราพูดก็คือความรักความเมตตาหรือความดีงามที่มนุษย์มีตั้งแต่เกิดแล้วก็อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์31 Century Museum คือผมถูกเชิญไปบรรยายที่นู่นแล้วเขาก็เชิญผมทำงานศิลปะที่ใช้ศิลปะกระตุ้นเมืองแล้วเขาก็พาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ดูโรงเรียนดูอะไรต่างๆแล้วผมก็มาจบที่โรงเรียนหนึ่งครูใหญ่เขาก็นั่งเขียน sophisticate ว่าเด็กคนนี้จบชั้นอะไรแล้วก็เขาพยายามหาความดีหนึ่งอย่างในเด็กคนนั้นแล้วผมก็ตกใจว่าเฮ้ยมึงหาได้ไงว่าเด็ก500คนเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าทุกคนมีความดีหนึ่งอย่างในตัวและจากจุดนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์31 Century Museum หรือเกิดในพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ใช่ถูกเรียกว่าศิลปะแต่มันทำให้เราเข้าใจคุณค่าของชีวิตอีกสเต็ปหนึ่งอันนี้ก็เป็นงานพี่เลิกฤทธิ์เป็นชิ้นแรกที่ผมนึกถึงเพื่อที่จะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เป็นงานที่ผมเจอเขาเมื่อ20 ปีก่อนที่แสดง Exhibition Art Against AIDS คือในสมัยนั้น20 กว่าปีก่อนเราไม่รู้ว่าเอดส์ติดต่อยังไง
แล้วงานเนี้ยคนที่จะเป็นเอดหรืออะไรเราก็ไม่รู้ที่มาดูนะแต่งานที่นี้เชิญให้คนเต้นรำกันโดยสัมผัสเนี้ยมันก็เลยน่าสนใจเป็นการทำหน้าที่ศิลปะกับสังคมใช่ไหมผมเลยใช้ห้องนี้เป็นเรื่องของโซเชียลสปิริตคนที่คิดเรื่องสังคมโดยใช้ศิลปวัฒนธรรมเป็นตัวนำเสนออันนี้มันก็เป็นงานเสื้อยืดที่สามารถใช้เสื้อยืดในการเป็นพื้นที่ exhibit หรือการแสดงความคิดเห็นที่เขามีต่อสังคมอันนี้สำหรับผมมันโดนเพราะว่าอะไรเพราะโลกปัจจุบันเนี่ยเราคิดแต่เรื่องของกำไรขาดทุน copyright ใช่ไหมทุกอย่างยาไม่แบ่งปันปล่อยมึงตายไปอะไรนี้ทุกอย่างมี copyright มีแต่นี่เขาพูดว่าถ้ามีประโยชน์ทำไมไม่ให้ copy อ่ะหรืออย่างชิ้นนี้ก็เป็นอาจารย์ที่เขาดูฮวงจุ้ยเวลาเขาดูฮวงจุ้ยหรือช่วยเหลือคนเขาจะบอกง่ายๆว่าไหว้พ่อแม่ที่บ้านหรือยังคือคำสอนเขาคือจะกลับไปถึงปัญหาเริ่มต้นของชีวิตงั้นเขาก็จะมองว่าการแก้ปัญหาก็คือกลับไปที่ความสมบูรณ์ในครอบครัวแล้วอย่างชิ้นเนี้ยผมไปเจอคนนี้ที่จตุจักรชื่อบ๊อบบี้แล้วผมก็สนใจนะผมก็ถามเฮ้ยสวยดีอะไรเงี้ยขายได้อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกพี่วันนี้ผมขายไปได้3ชิ้นชิ้นละ50,000หรือ60,000ผมจำไม่ได้แล้วผมบอกเฮ้ยแล้วถ้าขายไม่ได้มึงยังเขียนหน้าพระพุทธเจ้าอยู่ป่ะเขาบอกเขียนดิพี่ผมมาศรัทธาพุทธศาสนาทำแบบศรัทธาจริงๆผมบอกถ้าขายไม่ได้เลยในชีวิตมึงยังเขียนอยู่ป่ะบอกเขียนบอกมันเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเงินนะมันทำเพราะมันศรัทธาถ้าคุยถูกใจมันก็ให้ฟรีได้ขายบาทนึงอะไรเงี้ยผมก็เลยถามแล้วถูกใจพี่ยังมันก็ได้พี่ขายพี่บาทนึงมันก็ขายเว้ยผมก็เลยซื้อมาบาทนึงแต่ในขณะเดียวกันผมก็นึกว่ามันแบบสงสัยรู้จักเราเลยขายเราถูกแต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้จักผมนะว่าผมคือใครอะไรแล้วไม่รู้ว่าผมจะทำพิพิธภัณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นยังไม่มีพิพิธภัณฑ์กำลังแค่คิดเฉยๆกำลังหารวบรวมว่าอะไรควรจะอยู่นี่ผมก็เลยทิ้งไว้2-3 เดือนไม่ไปเอาแล้วพอลงไปพี่มันไม่กลับมาเอาสักทีใครๆก็อยากได้เนี่ยโอ้โหอยากจะขอซื้อผมก็ขายไปได้50,000แล้วเอาเงินมาให้พี่แล้วของพี่ผมบอกไม่ได้พี่ผมให้ไปแล้วอย่างนี้พี่ต้องเก็บดีๆห้ามไว้ใต้ถุนบันไดอย่างนี้ผมก็คุยพี่เอาเลยนะที่อยู่มันก็ส่งขึ้นมาเลยสัจจะก็คือสัจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงหรือเปล่าจะอยู่ในใจเราเปลี่ยนแปลงได้ไงเฮ้ยอย่างนั้นผมก็ไม่ใช่พี่มาเช็คดูว่าขายไปยังโอ้โหไม่ขายแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถึงบอกไงพี่มาปีหน้ามันก็จะอยู่อย่างนี้ทั้งปีแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมาไว้ในนี้ดีเปล่าถึงมันบาทนึงก็แต่ไม่คิดว่ามันจะเหมาะกับตรงนี้จนกระทั่งผมลงไปอีกเที่ยวนึงมันเชิญผมไปเปิดงานมันก็เลยไปเจอชิ้นนี้ก็เลยถามว่าเฮ้ยมึงเขียนรูปใครอาจารย์ศิลป์ว่าแล้วทำไมข้างนั้นไม่มีอ่ะมันบอกมันเขียนจมูกไม่เป็นให้มันโด่งแบบฝรั่งมันก็เลยลบข้างแก้มออกเพื่อให้จมูกมันโด่งคือเขาไม่เรียนศิลปะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอินโนเซนต์มากเลยแล้วผมชอบไอ้คำตอบแบบสิ่งที่มันปรากฏแล้วบวกกับไอ้บาทนึงที่มันขายผมก็บอกเฮ้ยผมอยากได้จังเลยชิ้นเนี้ยแล้วมันเขียนว่าอันนี้คืองานศรัทธาอาจารย์ศิลป์ราคาคุยถูกใจให้ฟรีผมบอกเฮ้ยผมไม่อยากเอาฟรีแล้วบาทนึงนี่มันก็เหมือนกับฟรีแล้วมันเหมือนกับน่าเกลียดที่จะไปเอาฟรี2 รูปแล้วมันมีคนอยากได้กันเยอะแยะตอนเปิดงานนะแต่ไม่มีใครถูกใจมันไม่ให้แล้วผมบอกเฮ้ยแต่กูอยากได้นะไม่รู้มึงถูกใจกูว่ากูอยากได้แต่กูไม่อยากได้ฟรีปัญหาคือเราได้ไปแล้วเราก็เลยบอกเอางี้กันแลกงานกันเขาบอกว่าอะไรปะเขียนว่าถูกใจให้ฟรีไม่ใช่แลกเขาไม่เอาตอนนั้นเขารู้นะว่าผมคือใครงานผมขายเท่าไหร่เขารู้แล้วเขาไม่เอาเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะให้ฟรีกับคนที่เขาคิดว่าควรจะได้ผมบอกเฮ้ยนี่โอกาสเดียวนะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะผมเอาฟรีแล้วเพราะผมถือว่าผมออฟเฟอร์แล้วไงแล้วผมไม่รู้สึกผิดแล้วผมบอกถ้าอย่างนั้นกูเอาผมจะไม่เรียกร้องเลยผมจะเอางานผมก็ได้ผมขอสัญญาว่าผมไม่เป็นอย่างนั้นเพราะใจผมไม่เคยคิดแม้แต่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นอนาคตข้างหน้าดังขอบฟ้าหรือว่าสุดขอบฟ้าหรือไม่ดังผมก็จะเป็นบ๊อบบี้คนเดิมชัวร์คุณครับแล้วผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยคือ contemporary spirit เขามีศรัทธาในสิ่งที่เขาเชื่อแล้วผมว่า
ไม่มีมากนักที่คนจะทำแบบเขาแล้วมันสอนเราแล้วก็มันโดนอะในฐานะที่เราเป็นคนทำงานศิลปะคิดแต่เรื่องเงินขายเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ไม่เคยคิดถึงคุณค่าที่แท้จริงแล้วพูดแต่สปิริตความหมายจิตวิญญาณเนี่ยศิลปินพูดกันทุกคนเหมือนผมใช้แม่งบ่อยมาก Spirit is art แต่จริงๆแล้วผมทำไม่ได้แบบมันผมพูดจริงผมทำไม่ได้ ณเวลานั้นนะผมเรียนรู้เลยสำหรับผมมันไม่ใช่เจ๋งเรื่องศิลปะแต่มันเจ๋งเรื่องการมีชีวิตอยู่คุณค่าศักดิ์ศรีในตัวเขาแล้วผมว่าอันเนี้ยคือการรวบรวมประสบการณ์อย่างเงี้ยถามว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่าเป็นนะผมไม่รู้คุณจะมาหาคุณค่าเพนติ้งในบ๊อบบี้ผมก็ไม่รู้ใช่ไหมนะผมบอกอันนี้คือ contemporary spirit ที่ผมพยายามจะถ่ายทอดหรือว่านำเสนอในงานต่างๆ